โอ้แปลกนะเอามันมาไม่เคยเห็น เคยเลี้ยงมันแบบนี้นะต้นมันนะโอ้ยโอเคนะเห็นหน้าอีกเห็นหน้าอีกนะเห็นหน้ากันดีแล้วสาวยังขนาดเราอยู่บ่มาบ่เราสิมาอยู่เจอหลานใส่เลยเด็ดไทยเจอขน้อยอยู่วะสวัสดีเป็นไงสวัสดีดีใจเด้อบอกกันเด้อดีใจหลายหลานสวัสดีอีกบ่เมาอันนี้สวัสดีคุณรอสีฟ้าหมดเนาะฟ้านุ่งตัวสีฟ้าคนบอกร้ายI'm here at this place again, restaurant. My aunt's restaurant, I guess. Oh, จะมาอะไรนะอีกถ่ายอีกขน้อยฮักก็มานี่นะมาไม่มาวะบ่เราสิมาต่างหากมาคนเดียววะเลยมานำโผปลนอนบ่าวะบ้าโผอยู่นี่วะกินข้าวน้ำกันบอกสิกินฮักก็กินข้าวแล้วนี่กินเลยวะเฮาตักบาตรฮักก็แล้วนี่นางกินข้าวน้ำกันดิกินน้ำโลดเป็นน้ำกันโอเคเขาเลี้ยงแล้วมีแค่หลังมือทั้งหนาบ่โอ้ท่าใช่พวกพายนี่ปุ๊บระวังโอเคเอาไปบีให้ได้สุดท้ายให้เจ้าเห็นดีสาวเซ็กซี่งามลายเจ้าให้ลูกเขาอย่างนี้เซ็กซี่เลดี้เซ็กซี่แมนโอ้ยยำเลยโอเคพี่ชายอีกอยู่อาตพูนี่เอาปูเลยไม่เห็นวัดเด้อวัดโอ้วัดมายำเห็นวัดกับพูนโอเค1
1 เป็นมือกลอง เขาไล่ป้าตีป้าให้ผู้เดียวเอาผู้เดียวกินโต๊ะบอลเห็นว่าเห็นโต๊ะดิก็แจ้งได้บ่ดี บ่เป็นหยังโอเค your turn your turn จ้ะพอหลายเนาะ ฮ้อนหน่อยอากาศ นี่มาถึงเข้าแล้ว ก็โอ้แปลกนะเอามันมาไม่เคยเห็น เคยเลี้ยงมันแบบนี้นะต้นมันนะโอ้ยโอเคนะ เจ้านี่ เรื่องจะมาไว้ คืออยู่แต่ดนแล้วนะ อยู่กันแล้ว จักปีเลย อยู่ประมาณวงใจทิศนึงนะ 10 ปี ทิศนึง อ๋อทีนึงวะอ๋อฮักกันมานะ โดย โอเคอีตอนเจ้าสิเฮ็ดต้มแกงอันนี้ขาสกาคามันนี่บ่ติ โดย บ่ติโอ้ยรอเว้ย ถ่ายแต่วิดีโอถ่ายแต่เพิ่นเลยไม่เห็นกันถ่าย ว่าสีฟ้าบ่เปลี่ยนเสื้อวันนี้เจ้า เด็ก มีการ แล้วกันว่า เอาให้หน่อย แล้วน้องเอาบนนี้ป่ะมีจะคน พอคุณจะกินเดียวหลาย เราคนว่ะเอาลูกกระดาษเกินไม่ได้ ใช่ จะมาทางนี้ผู้หญิงจะคนอายุมีนางมินมาเป็นหมู่เนาะแต่ก่อนก็ไปผู้เดียวบ่มีแค่กับบ่เป็นเลยผู้หญิงมันต้องแบบมีคุณปรึกษาให้ได้ให้นี่นะมีงานนี้ก็ แซ่บ น้องนี่น้องอย่างเช่น เป็นแซ่บนี่เนาะ เราพูด ลาฟูด เราพูดว่าอย่างเวลาพูด เยอะมากกับร้านกับเมย์เลยที่ใช่ดีกล่องอะไรเรียกว่าให้ขนาดดีจะเขานั่งได้ ตีจอกไหมโอเคคำไปแห้งกินจะมีแห้งแล้ว เดี๋ยวเราบดีกินมืดเดี๋ยวเราแซ่บบอก ก็แซ่บอยู่ เดี๋ยวอเมริกาพวกขมตี้ กินหลายแซ่บบ่แซ่บแซ่บแซ่บเนาะโอ้ย สาว ขายตลอดแซ่บร้ายแซ่บ ใจมาทานคอยเด้อ นี่ไทยเนี่ยวัวนี่อเมริกามีบอ บ่มี ก็มีแม่นบอกเขาเอิ้นบ้านตุกมูก เป็นยยาสมุนไพรกินแล้วมีแห้ง ครับว่า จะคือบ้านคือร้านตุกมูกถึงบ้านมาตะกี้ถึงบ้านเด้อกินกับแกงเลยเนาะมาได้กินกับแกงคือบกผิวเนี่ยตะกี้เนี่ยบกผิว
ส่วนนี้ที่บุกหิวมันมีฮะไอ้แก้วจะได้เพิ่มหรือว่าไอ้บรีไอ้แก้วคือว่าได้สองกันที่เอาเพิ่มอีก มาแค่ที่ชมมาที่บางงานที่นั่นน่ะมันจะใส่ที่ถูกยังไม่โดนจับแม่หมดแก้วโอ้ได้2,000แล้วเส้นไม่ใส่เบียงแก้ว จะจะใส่น้ำแข็ง เอาไป ใส่เบียร์ได้มันให้กันเดี๋ยวเอาให้เอาเดสนากันน้ำที่ใส่บอกพ่อตัวได้แม่เงินที่ใส่2นี่หนูไม่งอน เดือนละ เป่าให้กันมาหลายเลยซื้อสุดท้าย สายยามล่ะนี่ยิบเครื่องบ่อ๋อยิบซีนเนาะโอ้ยิบเก่งฮอนเนาะฮอนหลายยิบเก่งเนาะยิบซีนบ่ยิบซีนเลยว้าวโอ้มีตัวจักเฮ็ดอยู่เดี๋ยวจะซื้อยามละยามละเก้าอันแล้วเดี๋ยวนี้คือ5อันนึงบ่เห็น เก้าเด้ออันนี้เก้าโมหันขอมาอันหนึ่งยี่11แต่กระจ้อง12ถูกนั่ง12ไว้อันนั้นหัน19ใบแม่ไปดูก็ไป แต่ว่า ก็ยังว่าพี่มัน5จัง2คืนแล้วคือ5มาแต่ว่า5บ่เห็นอันนึงจริงว่าไปเอาไอ้ช่างห้องเฮ้ยหลักไปเลยว่ะ อันเอาปัจจุบันเลย5ชื่ออยู่ใส่จะชื่อ ทะเลซื้อมาทุเรียน บ่ โอ้ ยาม แกหนูบ่ได้ไป บ่ฮอกดอยามละโว้หักก็เจ็บตีนี่บ่นี่โอเคเข้าใจแล้ว เดือน2มื้อ โอ้ย2มื้อนะบ่เป็นหยังดอกนี่ปานยามใจแล้วพอกันอยู่ดองนะสิไปวะ ไปดองบ่ เลย เบิ่งก็ติ ใช่ จังไงสบายดีพอทานบ้านยามนะยังนี่อ๋อดินไผ่บ่นี่ ไปกินเบียร์ ไผ่กินเบียร์น้ำกันแล้วยามเจ้านี่สบายละอ๋อบ่ฮักก็กินแล้วนี่ฮักก็กินแล้วต้นคำสิกินอีกนี่ข้าวบังให้แน่เด้อสวัสดีสาวเนี่ยเพปซี่บ้าโอเคไปละบ๊ายบายโอ้ยฮักก็กินข้าวนี่ไปเดี๋ยวอยู่ห้างอาหารว้ามาตะคนส่วนไปพุ่นส่วนกินข้าวคือกันที่ให้คนให้ตัวเอง
นี่ลูกก่อนจงไว้ให้นี่นะ อ๋อ นี่นะ อ๋อบ่ นี่ลูกก่อนจงไว้ให้นี่นี่จงไว้ให้นี่ เนาะพาไปกินข้าวนี่ แก จะมีอย่างมดดำมดดำ ลูกก่อนจงไว้บ๊อบบี้เลยนี่เลย เข้าบ่ ออกละ นี่ ม้วนบ่ลูกไปเฮือแพ มวนมวน ก็ไปเห็นพี่โฮงหันบ่ บ่เห็นพี่น้องของเรานี่ผู้เฮาเห็นหมู่บ้านนี่ เอาดาวอนบ่ แย่ดาวอนนี่กับ กับเมียเราบ่ โดย วันนี้ผู้สาวเราบอกอยู่เฮือแพ ก็มีหน่อย งามอยู่บ่ พยายาม งามอยู่บ่ พยายามล่ะ ผู้ใดถึกตาบ่ ก็มี นี่ก็ลม มี บ่ ตลอดสวัสดีอีก ก็หาสาว หอนมาหอนเนี่ยคนนี้สาวยาวทุกคนเราอยากให้คิวเราเป็นขาวเราเป็นงามมันงามตั้งแต่คนยังเป็นสาวยังเป็นน้อยๆอยู่นี่มันคือพอ แต่ข้ามกันแรกกับว่าเราอยู่โชว์กัน คือพอหลาย เด้อถ่ายบักละลายนี่ อันนี้ผมก็ทำแล้วว่าเช็คใจที่ชาวเนี่ย ที่ฝาแฝดเว้ยฝาแฝด ไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้กับน้อง นี่นะกี้เลยเบาไทยนี่ยิ้มแย้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มนี่ยิ้มแย้มยิ้มแย้มนี่ ยิ้มแย้มยิ้มนี่ยิ้มใช่ป่าวนี่ยิ้มใช่ป่าวนี่เจ้าเขากล้องลูกเขากล้องเราบนละอายแล้ว กับแม่อันนี้40วันนี้สุดท้ายนี่รุ่นไหน30ใจละลายใจสวัสดี เป็นยังหล่ออยู่บ่ คนนี้อีกให้ ตายหุบ สอนบ่เดียวเบิ่ง เทปเรียกเบิ่งอ่านนี่ที่มันเรียกเบิ่ง เคียร์นะ นี่เป็นอยู่ต่างประเทศคือกันกับอาลีจ้ะอาลิซาจะมาหาโตหั่นเด้อยู่มาเล อลิซาอันนี้มันไอบับบี้บับบี้ ไอ้บับบี้อาลิซาจะอยู่มาเลเซีย มาเลเซียยัง เรื่องดีๆสิเรื่องบ่จ้ะ เจ็บดังเนาะ อืม ตอนนั้น